ลองนึกภาพว่าวันหนึ่งเนี่ยคุณตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าความตายรอคุณอยู่หน้าบ้านมันไม่ใช่อุบัติเหตุมันไม่ใช่อะไรที่เป็นนามธรรมแต่มันมาเป็นรูปธรรมเป็นตัวตนเลยคุณจะทำยังไงครับจะวิ่งหนีมันไหมหรือขอเจรจาให้ความตายรอคุณอีกหน่อยหรือคุณจะเล่นหมากรุกกับมันครับสิ่งที่ผมเพิ่งถามคุณไปเมื่อกี้นะครับนั่นคือสิ่งที่อิงมาร์ เบิร์กแมนผู้กำกับหนังเรื่อง The Seven Seal ต้องการตั้งคำถามกับคนดูหนังเขาในปี 1957 ครับส่งผลให้ภาพยนตร์เรื่องนี้กลายเป็นภาพยนตร์ที่คลาสสิกและยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดการเรื่องหนึ่งเลยทีเดียวในวันนี้ครับผมเป็นจ่าอันแคนนี่บอยจะพาผู้คนมารู้จักกับ The Seven Seal ให้มากขึ้นยิ่งกว่าเดิมThe Seven Seal นะครับคือหนังสัญชาติสวีเดนของผู้กำกับอิงมาร์ เบิร์กแมนออกฉายในปี 1957 นะครับสมัยนั้นเนี่ยหนังยังเป็นขาวดำอยู่เลยครับทุกคนหนังเรื่องนี้นะครับถ่ายทอดเรื่องราวของอันโตนิอุส บล็อกชายผู้เพิ่งกลับมาจากสงครามครูเสดนะครับที่แบบออกไปรบยาวนานนับ10 ปีแต่แทนที่เขาจะกลับมาพร้อมกับศรัทธาพระเจ้าที่เต็มเปี่ยมแต่มันดันตรงกันข้ามเลยครับบล็อกเนี่ยกลับมาจากสงครามครูเสดพร้อมกับคำถามเกี่ยวกับพระเจ้าอยู่เต็มอกเลยและระหว่างที่บล็อกกำลังจะกลับบ้านนั่นเองนะครับเขาก็พบกับเดฟความตายหรือว่ามัจจุราชนี่แหละมาเป็นตัวเป็นตนเลยเพื่อที่จะรับเขาไปนั่นเองครับแต่ตัวของบล็อกเนี่ยยังไม่อยากตายครับเพราะเขายังมีคำถามอีกมากมายเกี่ยวกับตัวตนของพระเจ้าว่าพระเจ้าเนี่ยมีอยู่จริงไหมเพราะฉะนั้นตัวของบล็อกเนี่ยเขาจึงตัดสินใจท้าเล่นหมากรุกกับความตายถ้าเกิดเขายังชนะอยู่ความตายอย่าเพิ่งเอาตัวเข้าไปได้ไหมนะครับเป็นการท้ากัน1-1แล้วก็เป็นบล็อกนี่เองนะครับที่สามารถเอาชนะความตายมาได้แต่ครับอย่างที่รู้กันไม่มีใครหนีความตายได้พ้นเลยแม้แต่คนเดียวครับแม้ว่าบล็อกจะชนะความตายไปแล้วเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าความตายจะจากเขาไปแต่กลับกันเลยครับความตายนั้นติดเกาะกับเขาหนึบเลยทีเดียวนั่นหมายความว่าสุดท้ายเนี่ยบล็อกก็ต้องตายอยู่ดีแค่ยืดระยะเวลาได้ไปเท่านั้นเองครับระหว่างที่บล็อกยังมีเวลาอยู่นี้เองนะครับบล็อกจะใช้ทุกวิถีทางเพื่อถามหาพระเจ้าว่าพระเจ้านั้นมีอยู่จริงไหมถ้าพระเจ้ามีอยู่จริงทำไมท่านถึงไม่เคยปรากฏตัวออกมาเลยและถ้าพระเจ้าไม่มีอยู่จริงคนเราจะเกิดมาเพื่ออะไรกันบล็อกเนี่ยเป็นถึงอัศวินที่ไปรบที่สงครามครูเสดนะแต่อย่างที่บอกเขากลับมีแต่คำถามที่มันตั้งคำถามเกี่ยวกับพระเจ้าตัวตนที่เขาออกไปรบเพื่อพระเจ้าอ่ะเข้าใจปะมันทำให้แบบ Impact รุนแรงมากๆเลยนะครับกับการตั้งคำถามในครั้งนี้แล้วเรื่อง The Seven Seal เนี่ยแหละมันก็คือเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับบล็อกนะครับที่เขาจะออกตามหาพระเจ้าผ่านการเดินทางต่างๆนานาและพบเจอกับผู้คนมากมายทั้งคนที่มีความศรัทธาอย่างแรงกล้าทั้งหญิงสาวที่ถูกอ้างว่าเป็นแม่มดรวมถึงโรคระบาดในยุคกลางทั้งหมดนี้มันสะท้อนความหมายอะไรบางอย่างออกมาได้อย่างแยบคายมากๆครับหลังจากนี้นะครับจะมีการสปอยเนื้อหาทั้งหมดของ The Seven Seal แล้วก็จะมีการตีความหลังจากนั้นนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยต้องการจะสื่ออะไรกันแน่นะครับถ้าใครอยากโดนสปอยก็ปิดคลิปนี้ไปก่อนได้นะครับหรือว่าจะข้ามไปตอนที่เป็นสรุปหรือว่าวิเคราะห์เลยก็ได้เช่นกันนะครับเอาละครับอย่างที่บอกไปนะครับหลังจากที่บล็อกเนี่ยลบมาจากสงครามครูเสดได้10 ปีเนี่ยนะครับเขาก็ถูกความตายหรือว่ามัจจุราชเนี่ยจะมาเอาตัวไปนะแต่ว่าด้วยความที่บล็อกนะครับสามารถทาเล่นหมากรุกแล้วก็สามารถเอาชนะความตายมาได้นะครับทำให้ความตายเนี่ยต้องถอยห่างจากบล็อกชั่วคราวในตอนนั้นเองครับที่เรื่องราวเนี่ยก็จะตัดไปที่อีกฝั่งหนึ่งเนาะเป็นฝั่งของนักแสดงพเนจรนะครับผมขอเรียกอย่างนี้ละกันเป็นแบบคู่สามีภรรยานะซึ่งสามีชื่อว่าโจเซฟส่วนภรรยาเนี่ยชื่อว่าแมรี่นะครับและมีลูกด้วยกัน1 คนชื่อมิคาเอลตัวของโจเซฟวันนี้ก็ตื่นเช้ากว่าทุกวันนะเขาก็ออกไปข้างนอกนะครับแล้วก็ได้พบกับพระแม่มารีกำลังจูงเด็กคนหนึ่งอยู่นะครับซึ่งผมคาดเดาว่าเด็กคนนั้นเนี่ยน่าจะเป็นพระเยซูนะซึ่งพอตัวโจเซฟเห็นอย่างนั้นเนี่ยก็รีบไปบอกภรรยานะครับภรรยาก็บอกว่าเพ้อเจ้อไปแล้วนะแต่ตรงนี้แหละครับคือเป็นสิ่งสำคัญของเรื่องเลยนะที่ตัวของคนที่ไม่ได้คิดอะไรมากและเชื่อมั่นอย่างเต็มอกเต็มใจอย่างตัวโจเซฟเนี่ยกลับเป็นคนที่ได้เห็นพระเจ้าแต่กลับกันอันโตเนียส บล็อกของเราเนี่ยกลับไม่เคยเห็นอะไรแบบนั้นเลยนะครับตลอดทั้งชีวิตแม้ว่าจะอุทิศตนให้กับศาสนาขนาดไหนเนี่ยเป็นอะไรที่แบบโอ้โหมันเจ็บแสบมากเหมือนกันนะต่อมานะครับตัดภาพกลับไปที่ตัวของบล็อกนะครับแล้วก็
ลูกน้องของเขาคนหนึ่งแล้วกันนะทั้ง2คนนี้เนี่ยมาที่โบสถ์แห่งหนึ่งนะครับแบบมาพักอะไรชั่วคราวเนี่ยหาน้ำกินอะไรกันหวานไปนะครับระหว่างในโบสถ์เนี่ยก็ได้เจอกับศิลปินนะครับที่เขากำลังวาดรูปฝาผนังอยู่อะไรแบบเนี้ยตัวของลูกน้องของบล็อกเนี่ยก็ได้ถามว่าท่านวาดอะไรเนี่ยศิลปินก็บอกว่าอ๋อเนี่ยมันมีทั้งแบบโรคระบาดต่างๆตอนนี้กำลังระบาดอยู่แล้วก็มันมีลัทธิอะไรบางอย่างที่จะต้องแบบฟาดฟันกันเองแล้วก็เต้นระบำไปทั่วๆนะครับสิ่งเนี้ยทำเพื่อให้พระเจ้าเนี่ยพอใจแล้วก็จะได้เอาโรคระบาดอันเนี้ยออกไปนะครับมันมีโรคระบาดร้ายแรงเกิดขึ้นในยุคนี้เนาะก็คือยุคกลางนี่แหละนั่นก็คือการละโรคนั่นเองนะครับแล้วสมัยนั้นเนี่ยเขาไม่รู้จักการละโรคไงเขาก็คิดว่าการละโรคเนี่ยมันน่าจะเป็นแบบโรคระบาดที่มาจากมนต์ดำแม่มดอะไรแบบนี้หรือเปล่ามันก็เลยโยงไปถึงการล่าแม่มดไปด้วยภายในตัวด้วยเดี๋ยวจะได้เห็นในอนาคตเดี๋ยวผมเล่าต่อนะครับตัดฝั่งไปที่บล็อกฝั่งของบล็อกเนี่ยเขาก็พบกับเหมือนห้องไถ่บาปใช่ไหมเขาก็ไปเหมือนแบบเจอกับหลวงพ่อคนนึงเขาก็โอเคพูดถึงความสงสัยเกี่ยวกับพระเจ้าของเขาที่เขาไปออกรบมา10 ปีอะไรแบบเนี้ยทำไมผมออกไปรบมา10 ปีทำไมพระเจ้าถึงไม่เห็นออกมาช่วยพวกเราเลยแม้แต่ครั้งเดียวอะไรเงี้ยเป็นความแบบน้อยอกน้อยใจและในตอนนี้เองนะครับที่บล็อกเนี่ยก็ได้สารภาพกับหลวงพ่อว่าเขาเนี่ยต้องการที่จะเห็นพระเจ้าตัวเป็นๆเขาต้องการที่จะสัมผัสมือของพระเจ้าตัวเป็นๆจริงๆไม่ใช่แค่แบบมาในนามของความเชื่อมาในนามของคนที่สถิตอยู่ในใจเขาเท่านั้นไม่เอาเขาอยากเห็นพระเจ้าจริงๆนี่แหละคือสิ่งที่เขาต้องการเห็นนะครับก่อนที่เขาจะตายไปไม่งั้นเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าชีวิตของคนเราเนี่ยมันไร้ค่าซะเหลือเกินครับเราจะเกิดมาเพื่ออะไรกันแน่ถ้าอย่างนั้นอ่ะส่วนหลวงพ่อก็อธิบายว่าแต่สิ่งที่เธอได้รับเนี่ยก็คือความว่างเปล่าใช่ไหมล่ะพระเจ้าไม่เคยปรากฏตัวมาเลยใช่ไหมล่ะอะไรแบบเนี้ยนะครับซึ่งตรงเนี้ยเป็นสารสำคัญของเรื่องนี้เลยนะที่แบบบอกถึงความศรัทธาจากหัวใจถึงแม้ว่าจะไม่เคยได้รับอะไรกลับมาเลยเนี่ยแต่บางคนก็ยังเชื่อสุดหัวใจว่าพระเจ้ามีจริงนะครับในขณะที่บล็อกเนี่ยเกิดแต่ความสงสัยอย่างเดียวเลยหรือบางทีอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะผมเข้าใจแล้วว่าเราเนี่ยจะไม่เคยศรัทธาถึงพระเจ้าขนาดนั้นหรอกจนกว่าความตายจะมาถึงเราแปลว่าเราเนี่ยกลัวความตายมากจนต้องการหาสิ่งยึดเหนี่ยวและบางทีสิ่งนั้นเราก่อขึ้นมาเองเราสร้างมันขึ้นมาเองและเรียกว่าพระเจ้าหรือเปล่าเรากลัวที่จะตายมากเราเลยต้องสร้างสิ่งยึดเหนี่ยวขึ้นมา1 อย่างเป็นอะไรก็ได้จะเป็นรูปปั้นเป็นอะไรก็ได้แล้วเราก็เรียกว่าพระเจ้าเพื่อทำให้เราสบายใจมากขึ้นนะครับเป็นการตั้งถามที่แบบเจ็บแสบเหมือนกันนะสำหรับผมนะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่พูดถึงศาสนาคริสต์ด้วยในตรงนี้นะแต่พูดถึงศาสนาทั้งหมดเลยแหละหลังจากนั้นตัวของบล็อกเนี่ยก็พูดต่อว่าเมื่อเช้าเนี่ยความตายมาหาผมนะครับแล้วบาทหลวงก็ถามต่อว่าคุณได้เจอความตายเหรอแล้วไงต่ออะไรเงี้ยตัวของบล็อกก็บอกว่าอ๋อเราได้เล่นหมากรุกด้วยกันเมื่อเช้าเขาเป็นนักวางแผนที่เก่งนะแต่ว่าผมเนี่ยยังไม่เสียหมากเลยสักตัวเดียวหลวงพ่อถามต่อว่าแล้วทำยังไงเหรอนายใช้แผนไหนในการเอาชนะความตายเหรอไอ้นี่ก็เล่าเลยอ๋อผมใช้เทคนิคเลยนะครับผสานเทคนิคนี้ครับปุ๊บปั๊บทีนี้หลวงพ่อหันมาหาพังปรากฏว่าคนที่บล็อกคุยด้วยมาตั้งนานแสนนานเนี่ยนะครับไม่ใช่หลวงพ่อที่ไหนแต่เป็นความตายนั่นเอง ความตายแม่งโคตรเกรียนแม่งแบบฉันจะจำเอาไว้นะเทคนิคนั้นเอาไว้เดี๋ยวเราเจอรอบหน้าฉันชนะนายแน่นอนอะไรเงี้ยบล็อกก็แบบว่าเดี๋ยวฟากเฮ้ยมาแอบฟังกูงี้เลยเหรอไอ้เว้นนี่หลังจากนั้นบล็อกก็รีบออกมาจากห้องนั้นเลยนะครับแล้วก็เรียกลูกน้องตัวเองแล้วก็รีบออกไปเลย แหม่งโดนเกรียนหลังจากนั้นพอบล็อกกับลูกน้องเนี่ยออกมาจากโบสถ์ใช่ไหมครับเขาก็ได้พบกับหญิงสาวคนหนึ่งที่ถูกมัดเอาไว้นะครับหญิงสาวคนนี้เนี่ยก็คือตัวแทนของคนถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มดนั่นเองนะอย่างที่บอกตอนนี้มันมีการโรคอยู่นะครับแล้วการโรคตัวเนี้ยคือคนสมัยก่อนนะเขาก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้มันการโรคมันหายไปก็เลยทำง่ายที่สุดก็คือโทษผู้หญิงคนหนึ่งเลยแล้วกันที่ดูน่าสงสัยอีเนี่ยแหละเป็นแม่มดนะครับอีเนี่ยแหละติดต่อปีศาจเราก็เลยต้องทำการเผามันนะเดี๋ยวเราจะทำพิธีก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะเผามันให้ตายเท่านี้แหละการโรคก็จะหายไปแน่นอนปิ้งอย่างนี้เลยบล็อกก็เริ่มสนใจตัวผู้หญิงคนนี้นะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีปีศาจอยู่จริงใช่ปะแปลว่าพระเจ้าก็ต้องมีอยู่จริงด้วยเช่นกันนะแล้วก็อยากจะถามเธอว่าเฮ้ยเธอเห็นปีศาจจริงๆปะเธอร่วมหลับนอนกับปีศาจจริงๆหรือเปล่าเขาอยากรู้มากในเรื่องนี้แต่แน่นอนว่าก็ไม่มีคำตอบจากเธอเลยนะเพราะเธอเหมือนกับถูกทรมานจนพูดจาไม่รู้เรื่องไปแล้วในตอนนี้หลังจากนั้นตัวบล็อกแล้วก็ตัวของลูกน้องเนี่ยก็ออกเดินทางกันต่อตัดภาพมาที่ตัวของ
นักแสดงนะครับแล้วก็ตัวภรรยาเขานะครับทั้งสองคนนี้เนี่ยก็ไปเปิดการแสดงกันนะเพื่อแบบเรียอะไรเงินอะไรทั่วไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมระหว่างการแสดงพวกเขาเนี่ยอยู่ๆก็มีพวกลัทธิที่เคี่ยนตีกันเองโบยตีกันเองเพื่อให้พระเจ้าพึงพอใจนะครับการละโลกจะได้จบสิ้นลงสักทีผ่านมานะครับโหจากตอนแรกมันเป็นมวลของความแบบอบอุ่นล่าเริงเล่นดนตรีกันแต่พอไอ้พวกขบวนพวกนี้มันผ่านมาเนี่ยโอ้โหคุณเอ้ยมันกลายเป็นหนังคนละม้วนเลยครับมันเต็มไปด้วยความหวาดกลัวความเจ็บปวดความทรมานแบกไม้กางเขนยักษ์เดินไปเดินมาทรมานตัวเองเพื่อให้พระเจ้าพึงพอใจซึ่งก็ไม่มีการตอบรับจากพระเจ้าเหมือนเดิมนะอันไหนกันแน่วิธีไหนกันแน่ที่ทำให้พระเจ้าพอใจหรือจะไม่มีวิธีการไหนเลยเพราะไม่มีพระเจ้าอยู่ตั้งแต่แรกมันเต็มไปด้วยการตั้งถามหลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะทำแบบไหนไม่ว่าคนมันจะคิดไปเองเองรูปแบบไหนเนี่ยแต่ก็ไม่มีพระเจ้าตอบกลับมาเลยสักทีนะเพราะฉะนั้นคนมันก็เลยคิดวิธีการมั่วซั่วไปเรื่อยอยู่แบบเนี้ยนะครับเพราะไม่มีใครเตือนไม่มีใครเรียกสติพวกเขาอย่างไรล่ะก็เป็นอีกคำถามหนึ่งที่น่าสนใจนะว่าแบบเฮ้ยแล้วมันจะไปจบสิ้นตรงไหนว่าไอการกระทำแบบเนี้ยหลังจากนั้นเนี่ยบล็อกก็ได้เจอเข้ากับตัวของนักแสดงกลุ่มนี้เนาะเหมือนเป็นเมคเฟนกันนั่งเล่นด้วยกันคุยกันอะไรเงี้ยก็รู้จักกันแบบพอคร่าวๆแล้วก็ร่วมออกเดินทางด้วยกันแล้วในระหว่างนี้เนี่ยบล็อกเองก็ได้ดวลกับความตายเป็นครั้งที่2เนาะดวลหมากรุกกันนะครับแน่นอนว่าครั้งนี้บล็อกก็ยังเป็นฝ่ายชนะมาได้นะครับเขายังเอาตัวรอดมาได้บล็อกเนี่ยอยากจะกลับปราสาทเต็มแก่แล้วนะครับเขามีปราสาทมีบ้านของเขาอยู่มีเมียเขารออยู่และในช่วงท้ายของเรื่องนี้เองนะครับที่ตัวของบล็อกแล้วก็แก๊งนักแสดงเนี่ยเขาต้องเข้าไปในป่าลึกเนะมั่นหมายว่าจะกลับบ้านของบล็อกกันแหละเท่าที่ผมเข้าใจนะในส่วนนี้เองเนี่ยความตายคือเกาะเขาหนึบมากนะครับไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยความตายจะอยู่ติดกับบล็อกเลยแล้วมันจะมีแบบพวกโจรพวกอะไรเงี้ยคิดจะมาปล้นนะครับแต่ความตายก็สังหารพวกเขาเหล่านั้นทิ้งทั้งหมดแบบหั่นใช้เลื่อยหั่นต้นไม้โชว์เลยคือแบบว่ามันเลียวซะเหลือเกินนะครับทำให้โจรที่อยู่บนต้นไม้เนี่ยตกลงมาตายนะครับหลังจากโจรตายปุ๊บก็ได้มีเหมือนกระรอกมาอยู่ตรงตอไม้ที่เพิ่งล้มไปเสมือนกับว่าเมื่อเกิดความตายขึ้นก็จะมีสิ่งใหม่ขึ้นมาทดแทนอะไรแบบเนี้ยแล้วก็เป็นในป่านี่เองนะครับแม่มดจากในโบสถ์วันนั้นกำลังจะถูกนำมาเผาแล้วสุดท้ายเนี่ยบล็อกก็ได้เจอกับเธอจนได้ก่อนที่เธอกำลังจะโดนเผานะครับบล็อกก็ได้ไปคุยกับเธอนะแล้วถามเธอตรงๆว่าเฮ้ยสรุปแล้วเธอเนี่ยมองเห็นปีศาจจริงๆใช่ไหมเธอรู้ไหมว่าพระเจ้ามีอยู่จริงไหมนะครับผู้หญิงคนนั้นที่แบบสติไม่สมประกอบแล้วมันก็มีจริงมีจริงอะไรเงี้ยแต่สายตาคือเหม่อลอยคือไม่เอาอะไรแล้วนะครับพระเจ้าไม่อยู่จริงนะพระเจ้าเนี่ยจะทรงปกป้องฉันจะไม่ถูกไฟเผาหรอกนะนี่คือสิ่งที่ผู้หญิงคนนั้นพูดนะบล็อกก็ถามว่าเธอรู้ได้ไงพระเจ้ามาบอกเธอใช่ไหมไม่ใช่ฉันรู้เองฉันคิดเองบล็อกก็ไม่เอาคิดเองดิเอาพระเจ้าตัวเป็นนะเคยเห็นไหมไม่อะไรเงี้ยคือก็ไม่ได้ความอะไรเว้ยแล้วตรงนั้นเองนะครับที่ผู้หญิงคนนั้นโดนเหมือนโดนจับมือไว้อย่างงี้ใช่ไหมเหมือนมือเธอหักเว้ยบล็อกก็เลยถามว่าเฮ้ยผู้หญิงคนนี้อ่อนแรงขนาดนั้นแล้วทำไมคุณต้องแบบหักมือเธอด้วยทหารที่กำลังแก้มัดให้ก็บอกว่าฉันไม่ได้หักนักบวชตอนนั้นหักที่หักนะครับบล็อกก็หันไปหานักบวชทำไมต้องหักมือเธอด้วยปรากฏว่าอีกแล้วครับนักบวชคนนั้นไม่ใช่นักบวชแต่ว่าเป็นความตายอีกแล้วความตายก็ถามว่านี่มึงจะไม่หยุดตั้งคำถามเลยเหรอบล็อกก็บอกว่าไม่มีวันกูจะตั้งคำถามต่อไปสุดท้ายเนี่ยผู้หญิงคนนั้นก็โดนจับขึ้นเผาทั้งเป็นนะในสายตาของเธอเนี่ยมีแต่ความหวาดกลัวมีแต่ความว่างเปล่านะครับไม่ใช่สายตาของผู้ที่ศรัทธาในพระเจ้าแบบพระเจ้าจะมาช่วยอะไรเงี้ยไม่เหลืออะไรแล้วนะครับในตอนนั้นเองที่สายตาของบล็อกคือมันก็ว่างเปล่าเหมือนเธอเลยคือแบบว่าสรุปแล้วโลกนี้มันมีพระเจ้าจริงหรือเปล่าวะทำไมท่านถึงไม่เคยออกมาช่วยเหลือพวกเราเลยแม้แต่ครั้งเดียวจนสุดท้ายพวกเขาก็ต้องออกมาจากตรงนั้นนะครับเพราะแบบไม่อยากจะทนดูผู้หญิงคนนี้โดนเผาทั้งเป็นแล้วก็กะจอกเดินทางพร้อมกับแก๊งนักแสดงนะครับแต่ว่าในช่วงเวลานั้นเองนะที่ตัวของสามีอย่างโจเซฟเนี่ยได้เห็นความตายกำลังเล่นหมากรุกกับบล็อกโจเซฟก็เลยรู้ว่าตัวของบล็อกเนี่ยแม่งมาพร้อมกับความตายแล้วมันน่าจะเป็นอะไรที่แบบถ้ายังเดินทางกับบล็อกต่อไปไม่น่าจะดีแน่ๆเลยนะครับก็พยายามจะบอกเรื่องนี้กับภรรยาซึ่งในตอนนั้นเองนะครับบล็อกก็สัมผัสได้ว่าตัวของโจเซฟเนี่ยเห็นเขากำลังเล่นหมากรุกกับความตายแล้วนะครับตัวของบล็อกเนี่ยก็เลยจงใจแกล้งทำหมากรุกตกเพื่อซื้อเวลานะครับเพื่อซื้อเวลาให้กระดานเนี้ยมันยาวนานต่อไปนะครับและมีเวลาเพียงพอให้แก๊งนักแสดงสามีภรรยาเนี่ยหนีออกจากตรงนี้ไปให้ได้
นะครับความตายจะได้ไม่ปะปนไปกับเขาทำให้แก๊งนักแสดงเนี่ยหนีรอดจากความตายไปได้ในที่สุดส่วนตัวของบล็อกเนี่ยก็สามารถเอาชนะกระดานนี้มาได้อีกเช่นกันและในท้ายที่สุดนะครับบล็อกก็ได้พาผู้ช่วยของเขารวมถึงคนอื่นๆเนี่ยที่ไม่ใช่แก๊งนักแสดงเนี่ยนะครับกลับมาที่บ้านของเขาได้ในท้ายที่สุดครับที่นั่นมีภรรยาแสนสวยของบล็อกรอเขาอยู่นะรอต้อนรับเขาอยู่แล้วก็พร้อมที่จะทำอาหารเลี้ยงทุกคนในที่นั่นนะครับแต่สุดท้ายครับอย่างที่บอกครับแม้ว่าทุกอย่างจะดูแฮปปี้มากแค่ไหนแต่เราไม่สามารถหนีความตายไปได้นะครับท้ายที่สุดแล้วเดทหรือพญามัจจุราชของเราเนี่ยก็ได้เดินเข้ามาในบ้านของบล็อกและภรรยาทำให้ทุกคนเนี่ยถึงแก่ความตายกลายเป็นฉากไคลแม็กซ์ที่ค่อนข้างจะทรงพลังเลยนะซีนนี้มันทำให้เราเห็นเลยว่าไม่ว่าคุณจะทำยังไงไม่ว่าคุณจะหลีกหนียังไงเนี่ยและไม่ว่าพระเจ้าจะมีจริงไหมแต่สิ่งที่มันมีจริงและเป็นรูปธรรมเห็นชัดมากที่สุดก็คือความตายครับหลังจากนั้นภาพจะตัดไปที่กลุ่มของนักแสดงเนาะสองสามีภรรยาและลูกชายเนี่ยเขาก็ได้ออกมาปิกนิกด้วยกันหลังจากจบเมื่อวานอันแบบวันอันแสนโหดร้ายทั้งพายุทั้งพายุฝนทั้งความมืดทั้งป่าโอ้โหวันนี้คือมันช่างแตกต่างเมื่อวานเหลือเกินเพราะว่าวันนี้เนี่ยมันกลับเต็มไปด้วยท้องฟ้าที่แจ่มใสนะครับพวกเขาก็มีความสุขกันโอ้ยเล่นด้วยกันสนุกสนานนะครับและตรงนั้นนี่เองครับเป็นตัวโจเซฟที่มองเห็นขบวนแห่งความตายนะครับหรือว่าภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า Dance of Death นะครับที่เป็นตัวพญามัจจุราชหรือว่าเดธเนี่ยเดินหน้าสุดแล้วข้างหลังเนี่ยเป็นขบวนของคนที่เดธจะนำพาไปสู่ความตายทั้งหมดเลยนะก็มีทั้งบล็อกมีทั้งลูกน้องบล็อกมีทั้งผู้หญิงที่เป็นลูกน้องของบล็อกอีกทีอะไรเนี่ยตามเป็นขบวนเลยนะครับไอซีนี่แหละเป็นอะไรที่แบบไอคอนิกของหนังเรื่องนี้มากๆนะครับและหนังเรื่องนี้ก็จบลงครับประมาณนี้เป็นไงกันบ้างคือมันเป็นหนังที่ดูแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้สนุกขนาดนั้นคือมันรู้สึกว่ามันเป็นหนังดีแต่ไม่ใช่หนังสนุกพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับทันทีที่ผมดูจบเนี่ยก็มีแต่คำถามว่าแบบเฮ้ยนี่หรือว่าหนังที่เขายกย่องว่าหนังโคตรเทพหนังที่แบบคลาสสิกตลอดกาลหนังที่ต้องดูสักครั้งอะไรเงี้ยแบบอะไรวะความตายมันมาแบบตัวเป็นๆเลยหน้าขาวๆแล้วมันเล่นหมากรุกอะไรว่างงไปหมดแต่ว่าหลังจากที่ตกตะกอนกับตัวเองสักคืนหนึ่งแล้วกลับมาดูใหม่นะครับอุ้ยจริงๆผมรู้สึกว่าเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงบอกว่าหนังเรื่องนี้มันยอดเยี่ยมเดี๋ยวจะพาไปวิเคราะห์สัญญาอะไรภายในเรื่องกันต่อดีกว่านะว่าแต่ละอย่างเนี่ยผู้กำกับเขาอยากจะสื่ออะไรนะครับประเด็นแรกนะครับความตายคือสิ่งที่แน่นอนนะอย่างที่คุณเห็นนะครับความตายเนี่ยมาเป็นตัวเป็นตนเลยนะครับเขาจะสื่อว่าความตายคือสิ่งที่มีอยู่จริงและไม่สามารถหลีกพ้นได้คือไม่ใช่ว่าเป็นนามธรรมแต่เขาแสดงให้เห็นว่าเป็นรูปธรรมยืนกอดคอกันอย่างนี้อย่างได้เลยไม่ว่าคุณจะเป็นใครคุณไม่สามารถหลีกหนีความตายพ้นได้ครับคุณอาจจะอย่างเก่งเนี่ยคุณอาจจะแค่เล่นหมากรุกกับความตายหรือว่าทำสัญญาความตายบางอย่างทำให้คุณเนี่ยยังมีชีวิตยืนยาวต่อไปได้อีกสักพักหนึ่งแต่ไม่ว่ายังไงเนี่ยคุณก็ต้องตายอยู่ดีครับไม่ว่าคนเราจะเกิดมาเป็นยังไงอ้วนล่ำดำเตี้ยสูงเท่จะรวยจะจนก็หนีไม่พ้นความตายอยู่ดี 2. ความตายไม่ใช่ศัตรูเขาพูดจาดีมีเหตุผลแล้วก็เล่นหมากรุกกันอย่างยุติธรรมเมื่อความตายแพ้ความตายก็ยอมรับความพ่ายแพ้นั้นแค่มันจะเกาะแกะคุณไปตลอดเท่านั้นเอง อย่างที่บอกครับเราไปเสร็จความตายไม่ได้แต่มันไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวความกลัวตายต่างหากคือสิ่งที่ทำให้ความตายดูน่ากลัวและสิ่งนั้นเองแหละที่ทำให้มนุษย์เนี่ยมักจะทำสิ่งเลวร้ายตามมามากมายนั่นเองนะครับอย่างที่เราเห็นในเรื่องว่าคนเราเนี่ยไม่อยากตายไม่อยากเกิดโรคระบาดไม่อยากทรมานมันเป็นความรู้สึกก่อนตายทั้งนั้นซึ่งมนุษย์เราเนี่ยพยายามจะหลีกเลี่ยงสิ่งเหล่านั้นต่างหากถ้าเกิดว่าเราหมดห่วงแล้วหลับแบบสบายๆนอนชิวๆแล้วเราก็ตายไปเลยอย่างเงี้ยแบบไม่ทรมานเลยอย่างเงี้ยมันอาจจะแบบไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นก็ได้นึกออกไหมแต่ที่เรากลัวความตายมันเพราะเรากลัวทรมานก่อนตายหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นการตั้งคำถามนะแล้วเราเนี่ยกลัวความตายมากจนถึงขนาดที่ทำสิ่งเลวร้ายกับมนุษย์ด้วยกันเองมากมายเลยทีเดียวนะครับอย่างเช่นเนี่ยจับผู้หญิงที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่มาเป็นแม่มดนะครับโบยเป็นแพ้รับบาปไปเลยนะแล้วก็เผาเธอทั้งเป็นแล้วอ้างว่านี่ไงเราเผาแม่มดไปแล้วเดี๋ยวโรคระบาดก็คงจะหมดไปนะครับซื้อความสบายใจให้ตัวเองนะรวมถึงลัทธิที่มันฟาดตัวเองฟาดคนอื่นทรมานกันเองนะครับทั้งหมดนี่เพราะคิดว่าจะทำให้พระเจ้าสบายใจและทำให้พวกเขาทั้งหมดหลุดพ้นจากความทรมานมันไม่ค่อยเมคเซนส์นะแต่ว่าก็เข้าใจได้ว่าทำไม
พวกมนุษย์ถึงทำกันอย่างนั้นในยุคนั้นประเด็นต่อมาครับความเงียบของพระเจ้าไม่ได้แปลว่าพระเจ้ามีอยู่จริงหรือไม่มีอยู่จริงแต่อย่างใดตลอดทั้งเรื่องนะครับเราจะเห็นว่าบล็อกเนี่ยพยายามตามหาพระเจ้าของเขาอยู่เสมอเลยทั้งโกรธพระเจ้าทั้งเกลียดพระเจ้าทั้งอ้อนวอนต่อพระเจ้าทั้งอะไรต่างๆนานาทำทั้งหมดเนี่ยเพื่อให้พระเจ้าเกิดปฏิกิริยาอะไรบางอย่างกับตัวเขาแต่ปรากฏว่าพระเจ้ากลับไม่ปรากฏตัวต่อหน้าเขาไม่แฝงสัญญาไม่มีอะไรเลยนะครับมันเป็นสิ่งที่ทำให้โอ้โหบล็อกเนี่ยเรียกว่าใจสลายเลยก็ว่าได้นะครับแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าพระเจ้าไม่มีอยู่จริงซะหน่อยอารมณ์เหมือนผีป่ะวะเราไม่เห็นผีเราไม่เชื่อเรื่องผีแต่ผีอาจจะมีจริงก็ได้อย่างงี้ป่ะเพราะแน่นอนครับว่าเราเห็นจากในเรื่องนะว่าโจเซฟเนี่ยเป็นคนเดียวในเรื่องที่เห็นพระเจ้านะครับจะเรียกว่าพระเจ้าก็ได้หรือว่าก็คือพระเยซูนะครับแล้วก็พระมารีจูงกันเล่นกันอยู่อะไรเงี้ยก็แปลว่าเฮ้ยอาจจะมีจริงก็ได้นะถ้าคุณศรัทธาเพียงพอคุณอาจจะเห็นก็ได้แต่คุณจะบอกว่านักรบครูเสดที่รบมา10 ปีมันศรัทธาไม่พอหรอวะมันเกิดจากอะไรก็ไม่มีใครรู้อีกนะครับเป็นอะไรที่แบบแม่งหาคำตอบไม่ได้การที่พระเจ้าไม่แสดงอิทธิฤทธิ์ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่มีจริงประเด็นต่อมานะครับอันนี้ผมว่าน่าสนใจมากๆอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นไงนะว่าบล็อกเนี่ยคือตัวแทนของคนที่อยากจะรู้อยากจะเห็นอยากจะเข้าใจเกี่ยวกับพระเจ้าในขณะที่อีกตัวละครหนึ่งนะครับอย่างโจเซฟคนเนี้ยไม่ได้อยากรู้อยากเห็นแรงนั้นแต่ว่าเป็นผู้ที่ศรัทธาพระเจ้าจากก้นบึ้งของหัวใจก็เลยเห็นพระเจ้านะครับทั้ง2ตัวละครเนี้ยเป็นเหมือนกับตัวละครขั้วตรงข้ามกันอย่างสิ้นเชิงตลอดทั้งเรื่องเราจะเห็นเลยว่าทั้ง2เนี้ยนะแม้ว่าจะอยู่ติดกันคุยกันอะไรเงี้ยแต่แนวคิดของเขาเนี่ยเป็นคนละขั้วโดยสิ้นเชิงในขณะที่บล็อกทำทุกอย่างไอ้โจเซฟนอนตื่นมาโอ้เจอเลยคนไม่ใช่ทำอะไรก็ไม่ถูกใจอย่างงี้ก็หรือเปล่าวะที่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เอาเป็นว่าตัวของโจเซฟเนี่ยไม่ได้ฝักใฝ่ที่จะเห็นแต่กลับเห็นนะครับเป็นอาจจะเป็นตัวแทนของไสยศาสตร์ตัวแทนของความไม่รู้นะครับแต่ในขณะเดียวกันบล็อกเนี่ยจะเรียกว่าเป็นตัวแทนของวิทยาศาสตร์ก็ได้นะครับเขาทำทุกอย่างถ้าเขาไม่เห็นด้วยตาเนื้อเขาจะไม่เชื่อเด็ดขาดว่าพระเจ้ามีจริงนะไม่ใช่แบบตัวที่ตอนที่ผู้หญิงก่อนตายบอกว่าพระเจ้ามีจริงสินี่ไงพระเจ้าจะทำให้ฉันเนี่ยไม่ไหม้ไฟด้วยนะอะไรเงี้ยคือเพอร์เจอร์ไอ้บล็อกยังบอกเลยเพอร์เจอร์เธอเห็นพระเจ้าจริงเปล่าไม่รู้ไม่เห็นก็พระเจ้ามาบอกฉันอย่างนี้ถ้าเกิดว่าคุณไปคุยนักบวชคนอื่นนักบวชก็จะบอกว่าเขาเคยเห็นพระเจ้าเหมือนกันนั่นแหละแล้วพระเจ้าหน้าตาเป็นยังไงไม่รู้สรุปไม่เคยเห็นนี่บล็อกคือมาในนามของนักวิทย์แบบเต็มขั้นเลยนะครับแต่สุดท้ายก็ไม่เห็นอะไรอยู่ดีแล้วก็นี่แหละครับคือมันเป็นอะไรที่แบบมันยั่วมือมากกระด้ามถามของเบิร์กแมนในเรื่องนี้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าในขณะที่บล็อกทำทุกอย่างเนี่ยเขากลับตายด้วยความสงสัยแต่กับเจ้าโจเซฟเนี่ยเขากลับแบบอิ่มเอมใจเห็นพระเจ้าแถมยังรอดตายมาได้อีกในเรื่องนี้เอากับมันดีแบบโอ้โหมันดวงแข็งเนาะแล้วก็มาถึงประเด็นสุดท้ายนะที่ผมคิดว่าประเด็นเนี้ยผมชอบมากๆในเรื่องนี้เนาะแล้วก็คิดขึ้นมาได้นะครับนั่นก็คือไม่ว่าพระเจ้าจะมีจริงหรือไม่มนุษย์ต่างหากที่ต้องช่วยเหลือกันเองนะครับดังที่เราจะได้เห็นเลยในตอนสุดท้ายนะที่ตัวของบล็อกเนี่ยได้เล่นหมากรุกกับความตายนะครับแล้วเขาแกล้งทำหมากรุกตกอะไรบางอย่างเพื่อซื้อเวลาในกระดานนั้นให้นานขึ้นนะครับเพื่อที่จะให้โจเซฟและภรรยาหนีไปด้วยกันให้ได้ในท้ายที่สุดนั่นน่ะคือความดีงามนะที่มนุษย์จะช่วยเหลือกันเองโดยที่ไม่ต้องพึ่งพระเจ้าไม่ต้องศรัทธาช่วยเหลือพวกเขา2 คนนั้นด้วยนะครับไม่ใช่เราต่างหากที่ต้องลงมือกันเองนะครับตนเป็นด้วยเพื่อนตนศาสนาพุทธเฉยนะครับหรืออะไรก็แล้วแต่ที่แบบอย่ารอพระเจ้าเว้ยมีมือมีเท้าทำกันเองเว้ยอย่าไปโทษสิ่งอื่นใดอย่าไปเผาผู้หญิงเพียงเพราะเชื่อว่าพระเจ้าจะให้อภัยอย่าทรมานกันเองเพียงเพราะเชื่อว่าพระเจ้าจะให้อภัยต้องใช้สมองสติปัญญาและช่วยกันแก้ปัญหานั่นแหละถึงจะผ่านสิ่งเลวร้ายนั่นมาได้ไม่ว่าพระเจ้าจะมีจริงหรือไม่แต่มนุษย์มีจริงสติปัญญามีจริงและการแก้ปัญหาต้องมีจริงศรัทธามีได้ไม่ผิดเลยแต่อย่าให้มันถึงขั้นเป็นความงมงายที่จะมาเบียดเบียนคนอื่นเลยนะครับฝากไว้คิดละกันนะแล้วก็ก่อนจะจากไปนะครับผมเกือบลืมไปเลยนะครับว่าชื่อหนังเรื่องนี้นะครับ The Seven Seal เนี่ยมันมาจากหนังสือชื่อ Book of Revelation ใน Bible นะครับ The Seven Seal หรือตราประทับที่7นะครับคือสัญญาณบ่งบอกวันสิ้นโลกซึ่งอีมาเบิร์กแมนเนี่ยเขาใช้สำหรับเป็นแบ็กกราวด์ให้กับเรื่องที่เป็นยุคกลางนะในสมัยของกาลโลกที่แบบกำลังจะฆ่าชีวิตของมนุษย์เปรียบเสมือนกับ
วันสิ้นโลกประมาณนั้นนะครับสุดท้ายนะครับเดอะเซเว่นซิลไม่เคยให้คำตอบกับเราตรงๆเลยนะครับว่าพระเจ้ามีอยู่จริงหรือไม่แต่มันกลับถามคำถามที่สำคัญยิ่งกว่านั้นนั่นก็คือถ้าคุณรู้วันตายของคุณเนี่ยก่อนจะถึงตอนนั้นคุณเลือกที่จะทำอะไรครับบล็อกเลือกที่จะค้นหาคำตอบเกี่ยวกับพระเจ้าแต่สุดท้ายเขาก็ตายพร้อมกับความสงสัยโจเซฟเลือกที่จะอยู่อย่างสุขสงบอยู่กับครอบครัวไม่เคยตั้งคำถามอะไรอยู่อย่างศรัทธาและสุดท้ายเขาก็รอดชีวิตไปในท้ายที่สุดของเรื่องแต่แน่นอนครับสุดท้ายโจเซฟก็ต้องตายอยู่ดีเนี่ยหรอไหมแล้วคุณแหละครับถ้าวันนี้เนี่ยมัจจุราชยืนอยู่ตรงหน้าคุณในตอนที่คุณตื่นขึ้นมาเนี่ยคุณจะทำยังไงครับคุณจะเล่นหมากรุกกับมันไหมหรือคุณจะใช้เวลาที่เหลืออยู่ทำเพื่อคนสำคัญของคุณลองคอมเมนต์กันมาดูแล้วกันว่าถ้าคุณรู้ว่าวันนี้คือวันสุดท้ายของคุณจะใช้เวลาวันเดียวนั้นทำอะไรส่วนของผมลองตอบเล่นๆนะส่วนของผมผมรู้ว่าวันนี้คือวันสุดท้ายของผมเนี่ยผมก็คงจะทำทุกอย่างที่ผมคาใจให้หมดทั้งชีวิตละมั้งอย่างเช่นไปเคลียร์กับเพื่อนที่อาจจะผิดใจกันหรือว่าอาจจะไปพูดคุยกับคนใหม่ๆคนที่เราอยากรู้จักนะครับหรือว่าใช้วันสุดท้ายเนี่ยทำอะไรที่ชีวิตเราไม่เคยคิดจะทำนะมันคงจะเป็น24 ชั่วโมงที่บ้าคลั่งสุดๆในชีวิตของผมเลยแหละถ้าผมรู้ว่าผมจะตายนะแล้วพวกคุณล่ะทำอะไรดีฝากคำตอบไว้ในคอมเมนต์ของคลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีประมาณนี้ถ้าเกิดว่าผมเล่าตรงไหนผิดไปยังไงอะไรยังไงขออภัยจากใจจริงๆคุณสามารถแก้ความเข้าใจผิดให้ผมได้ที่คอมเมนต์นี้เช่นกันนะครับสำหรับวันนี้ผมเบนจากอันคินี่บอยขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ